เมื่อคำพูดของคุณสามารถควบคุมจิตใจคนได้นี่คือสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กครับในเอพิโซดนี้เราจะกลับมาทบทวนบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้กันเหตุผลอะไรหนังสือเล่มนี้จึงถูกเขียนว่าจิตวิทยาสายดาร์กเราต้องรู้อะไรบ้างในการควบคุมใจคนและทำไมเราถึงต้องรู้สิ่งนี้คุณฮีโร่ครับดรท่านนี้เขาได้กล่าวเอาไว้เลยว่าจริงๆแล้วคำพูดที่เราใช้การสื่อสารที่เราใช้ในแต่ละวันถ้าคุณรู้วิธีหรือมีการแคร็กวิธีการบางอย่างคุณสามารถเอาไปควบคุมจิตใจคนได้เลยและไม่น่าเชื่อว่าในชีวิตประจำวันครับบางครั้งเราอาจจะถูกจิตวิทยาบางอย่างมาเปลี่ยนแปลงความคิดและเราก็ไม่รู้ตัวด้วยในวันนี้แหละครับเราจะมาไขข้อสงสัยนี้กันในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กกันครับ ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ คือในช่วงปีที่แล้วผมก็มีโอกาสได้ทำสรุปหนังสือเล่มนี้ไว้นะครับแล้วก็คุณผู้ฟังหลายท่านก็เห็นตรงกันว่าบางครั้งการสื่อสารถ้ามันมีเทคนิคหรือมีชั้นเชิงที่ได้รับการฝึกฝนมามันอาจจะเป็นเทคนิคขั้นสูงที่เปลี่ยนแปลงจิตใจคนได้เลยผมจึงได้นำเครื่องมือครับในรอบนี้เราจะมาสรุปเป็น how to กันเลยว่าถ้าจะต้องเอาไปใช้เราจะต้องเอาไปใช้อย่างไรในทางที่ถูกต้องและทำไมมันถึงถูกพูดถึงว่าเป็นจิตวิทยาสายดาร์กนั่นเองต้องบอกก่อนว่าดรฮีโร่ครับเขาตั้งชื่อแบบนี้เพราะว่าตอนเด็กๆเราถูกล้างสมองกันมาเยอะมากครับซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยเขาใช้คำว่าล้างสมองหากใช้คำซอฟต์กว่านั้นก็จะเป็นคำว่าโน้มน้าวใจครับเราอาจจะถูกโน้มน้าวใจให้เชื่อในบางสิ่งบางอย่างโดยที่เราเองก็ยังไม่รู้เลยว่าที่มาที่ไปของมันคืออะไรแล้วในฐานะมนุษย์ครับจริงๆเราโดนเปลี่ยนแปลงหรือโดนโน้มน้าวได้ง่ายมากๆหากคนคนนั้นรู้เรื่องของจิตวิทยานั่นเองแต่ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นจิตวิทยาสายดาร์กแต่ในอีกแง่หนึ่งมันก็คือความจริงที่มนุษย์ใช้ซึ่งกันและกันถ้าคุณไม่รู้คุณก็จะตกเป็นเหยื่อแต่ถ้าคุณรู้คุณก็อาจจะป้องกันหรือเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเองผมจะมาเริ่มที่เฟสที่1ก่อนผมว่าข้อนี้สำคัญมากเขาบอกเอาไว้แบบนี้ก่อนครับทำไมการเรียนรู้เรื่องการใช้คำพูดเพียงอย่างเดียวมันไม่พอข้อแรกครับการสื่อสารให้ดีเป็นเรื่องของจิตวิทยามากกว่าเหตุผลครับผมว่าข้อนี้สำคัญมากและเป็นสิ่งที่ผมจะเอาไปใช้ในการสื่อสารเสมอเราอาจจะมีความคิดว่าเวลาเราจะสื่อสารอะไรให้ใครเข้าใจและให้รู้สึกคล้อยตามเราเราก็จะต้องมีคำพูดมีวาทศิลป์ใช่ไหมครับมันถูกแค่นิดเดียวครับถูกแค่ส่วนหนึ่งเพราะจริงๆแล้วสำหรับมนุษย์กันเองนะครับการสื่อสารสิ่งที่เรารู้สึกจากอีกฝ่ายสำคัญกว่าเหตุผลที่อีกฝ่ายมีต่อเราครับ พูดง่ายๆก็คือคุณจะไม่จำเลยว่าอีกฝ่ายพูดอะไรแต่คุณจะจำได้แน่ๆว่าคุณรู้สึกกับอีกฝ่ายอย่างไรฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารกับมนุษย์นะครับการมุ่งไปที่ความรู้สึกของเขาเป็นอะไรที่มันทรงพลังมากและนี่แหละครับคือเทคนิคที่เขาใช้ในการสื่อสารกันฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนไม่ว่าคุณจะมีคำพูดเรียนรู้วิธีการพูดที่ดีมาขนาดไหนแต่ถ้าคุณไม่เคยเรียนรู้เรื่องการสร้างภาพลักษณ์การใช้น้ำเสียงการใช้แววตาสีหน้าเลย คำพูดของคุณมันก็อาจจะมีประสิทธิภาพแค่เพียงน้อยนิดครับเท่านั้นเลยคุณผู้ฟังสังเกตผมก็ได้ครับถ้าตอนนี้ทุกท่านดูคลิปด้วยสายตาอยู่นะครับทุกท่านจะเห็นว่าผมใช้ภาษามือผมใช้ภาษากายผมมีการแต่งตัวผมมีการใช้สีหน้าแววตาประกอบการสื่อสารหากผมไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับผมอาจจะใช้คำพูดเหมือนเดิมเลยแต่ผมไม่ขยับตัวความรู้สึกที่คุณผู้ฟังจะมีต่อผมมันจะเปลี่ยนไปเลยครับอย่างตอนนี้ที่ผมทำอยู่เห็นไหมครับ ฉะนั้นการสื่อสารมันมีหลายมิติกว่าที่เราคิดนั่นเองนี่คือข้อแรกการสื่อสารให้ดีเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าเหตุผลคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าใน1วันสมองของเราใช้พลังงานไปถึง 20% ครับจากพลังงานทั้งหมดที่ร่างกายใช้ถึงแม้ว่าสมองของเราครับจะมีน้ำหนักเพียงแค่ 2% ของน้ำหนักตัวก็ตามยกตัวอย่างนะครับเวลาผมจะต้องนำบทเรียนหรือข้อสรุปมาถ่ายทอดในช่อง The Libraryบทเรียนเหล่านั้นครับผมจะต้องไปค้นคว้าหาข้อมูลแล้วก็ต้องคัดกรองเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมที่สุดมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านซึ่งงานเหล่านี้ครับใช้พลังงานสมองเยอะมากมากจริงๆการบำรุงหรือดูแลรักษาสมองจึงเป็นกิจวัตรที่ผมจะต้องทำในทุกๆวันและตัวเลือกที่ผมใช้ก็คือโอเมก้า3ครับโอเมก้า3ครับมีความสามารถในการบำรุงรักษาสมองของเราและที่สำคัญก็คือ
ร่างกายสร้างเองไม่ได้ครับต้องรับออกมาจากแหล่งอาหารภายนอกเท่านั้นดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดที่ผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือโอเมก้า3 Norway Daily จากแบรนด์ Quality ครับซึ่งแบรนด์นี้อยู่คู่ช่องเรามานานแสนนาน Quality ครับเป็นแบรนด์น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมครับซึ่งเขาคิดค้นสูตรจากปลาทะเลน้ำลึกในประเทศนอร์เวย์ปราศจากสารปนเปื้อนและที่สำคัญซอฟต์เจลของเขานะครับรับประทานง่ายมากแทบไม่มีกลิ่นเลยซึ่งเราต่างเป็นนักเรียนรู้ตัวผมก็ชื่นชอบการพัฒนาตัวเองเหมือนกับทุกท่านและตัวผมครับมีแบรนด์ Quality ที่คอยดูแลสมองผมในทุกๆวันนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแบรนด์ Quality จึงเหมาะสมและควรค่าในการเป็นส่วนหนึ่งกับเส้นทางของพวกเราหากต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.clarity.asia/librarybrain ครับหรือจะคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับดูแลสมองกันด้วยนะครับเพราะผมเองก็ใช้แบรนด์ Quality ในทุกวันเหมือนกันทีนี้คุณผู้ฟังก็อาจจะเกิดคำถามแล้วถ้าการสื่อสารเป็นเรื่องของจิตวิทยาต้องทำอย่างไรล่ะถึงจะทำให้ไอ้เจ้าจิตวิทยานั้นมันเกิดขึ้นและมีประสิทธิภาพสำหรับการสื่อสารของเรามันก็จะมาที่ข้อต่อไปครับบทเรียนข้อที่2ภาพลักษณ์และท่าทางคือพื้นฐานแรกครับและเป็นพื้นฐานที่สำคัญด้วยเราอาจจะเคยได้ยินกันว่าถ้าเราเป็นคนมีจิตใจดีการสื่อสารดีภาพลักษณ์อะไรไม่ต้องสนใจแต่ก็ต้องยอมรับว่าสำหรับมนุษย์นะครับมันไม่ได้ครับเพราะมนุษย์เมื่อเราเห็นหน้ากันเราก็ตัดสินกันตั้งแต่ภายนอกแล้วเราไม่สามารถไปฝืนสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติแบบนี้ได้ฉะนั้นเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจอย่างยิ่งครับว่าภาพลักษณ์และท่าทางการสื่อสารคือพื้นฐานแรกที่คุณต้องใส่ใจก่อนอย่างไรสมมุติว่าผมจะไปสื่อสารกับใครสักคนซึ่งคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนสำคัญมากยกตัวอย่างเช่นเขาเป็นลูกค้าคนสำคัญที่ผมจะไปดีลธุรกิจหากวันนั้นนะครับผมแต่งตัวดีผมเตรียมบุคลิกไว้อย่างดีเลยเดินอกผายไหล่พึงเป็นคนที่แสดงถึงความมั่นใจลูกค้าคนนั้นเขาอาจจะรู้สึกดีกับผมตั้งแต่เห็นผมอยู่100 เมตรนู่นเลยก็ได้ครับโดยที่ผมยังไม่ได้พูดอะไรกับเขาแล้วทีนี้แหละครับพอเขารู้สึกได้รับ first impression ที่ดีจากผมไปหรือความรู้สึกประทับใจแรกนะครับหลังจากนั้นเวลาผมจะคุยอะไรกับเขามันก็จะลื่นคอครับมันคุยกันง่ายมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะท่าทางและบุคลิกของผมแสดงออกถึงประสิทธิภาพการสื่อสารมาตั้งนานแล้วนี่คือเหตุผลครับบางครั้งคุณอาจไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกับใครก็ได้แต่คุณอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกได้โดยที่คุณไม่ได้พูดอะไรเลยนั่นแหละครับคือภาพลักษณ์และท่าทางการสื่อสารทีนี้เราก็จะมาเจาะลึกมากขึ้นไปอีกจะเป็นบทเรียนข้อที่3กฎเมราเบียนครับ7 38 55ดรฮิโร่บอกไว้เลยว่าหากให้คุณเลือกไปได้บทเรียนเดียวในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาเอากฎข้อนี้แหละครับที่คุณจะต้องเอาไปกฎ7 38 55ซึ่งผมกล้าบอกเลยว่าเวลาผมไปบรรยายหรือสัมมนาเรื่องการสื่อสารผมจะพูดถึงตัวเลข3ตัวนี้เยอะมากเลข7 38 55คืออะไรมันคือประสิทธิภาพการสื่อสารในแต่ละรูปแบบครับเลข7ก็คือคุณภาพการสื่อสารจากคำพูดครับมีประสิทธิภาพเพียงแค่ 7% 7%ครับน้อยมากเลยใช่ไหมครับคำพูดที่เราใช้กันในแต่ละวัน38ครับคือน้ำเสียงแล้วก็โทนเสียงยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณผู้ฟังสมมติท่านมีแฟนนะครับแล้วแฟนของท่านบอกว่าไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธเห็นไหมครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็จะเชื่อน้ำเสียงมากกว่าถึงแม้คำพูดของเขาอาจจะบอกว่าไม่ได้โกรธแต่น้ำเสียงของเขาแสดงถึงความโกรธออกมานั่นแหละครับคือตัวเลข38ประสิทธิภาพการสื่อสารน้ำเสียงมีอิทธิพลถึง 38% ส่วน 55% ครับบุคลิกของผมเองการแต่งกายของผมสีหน้าแววตาหรือพูดง่ายๆคืออวัจนภาษาครับสิ่งที่มันไม่ใช่ภาษามันมีอิทธิพลถึง 55% ครับสมมุติว่าผมต้องการสื่อสารอะไรกับคุณผู้ฟังผมพูดอย่างหนึ่งน้ำเสียงอาจจะไปทางเดียวกันแต่บุคลิกของผมยืนกอดอกผมสายตาไม่ได้สนใจคุณผู้ฟังเท่าไหร่เลยเชื่อไหมครับบุคลิกของผมจะแสดงและมีอิทธิพลกับการสื่อสารมากกว่าคำพูดและน้ำเสียงของผมเสียอีกจึงเป็นที่มาของตัวเลข 55% ครับฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบุคลิกของคุณบางทีมันอาจจะมีอิทธิพลในการสื่อสารมากกว่าคำพูดเสียอีกซึ่งตรงนี้จะมี disclaimer ครับหรือข้อควรระวังก็คือถึงแม้ผมจะบอกว่าคำพูดมันมีประสิทธิภาพเพียงแค่ 7% แต่ก็ไม่ใช่ว่าคำพูดจะไม่มีอิทธิพลเลยไม่ใช่ครับเพียงแค่ว่าหากคำพูดของคุณไปอย่างหนึ่งแล้วน้ำเสียงกับท่าทางไปอย่างหนึ่งมนุษย์จะเชื่อน้ำเสียงและท่าทางมากกว่าครับ
เท่านั้นเลยครับฉะนั้นหลักในการสื่อสารหากคุณต้องการจะพูดอะไรให้อีกฝ่ายเข้าใจอย่าลืมดูแลเรื่องน้ำเสียงและท่าทางด้วยขอให้มันไปในทางเดียวกันเพราะถ้ามันไปคนละทางคุณผู้ฟังตอบได้ว่าคนจะเชื่อสิ่งไหนมากกว่ากันผมได้ปูพื้นฐานเรื่องของการสื่อสารไปแล้วนะครับอันนี้คือเฟสที่1เลยเป็นเรื่องของเบสิกข้อแรกคือการสื่อสารที่ดีเป็นเรื่องของจิตวิทยามากกว่าเหตุและผลเหตุผลสำคัญครับแต่อย่าลืมเรื่องความรู้สึกของอีกฝ่ายในการสื่อสารด้วยผมจะอบรมทีมงานค่อนข้างบ่อยเวลาสื่อสารในที่ประชุมหากเราไม่สามารถสร้างสภาพแวดล้อมให้แต่ละคนรับฟังซึ่งกันและกันได้ไม่ว่าสิ่งที่คุณพูดมันจะดีและมีเหตุผลขนาดไหนเขาก็จะไม่ฟังและถ้าเขาไม่ฟังสิ่งที่คุณเตรียมตัวพูดมามันก็ไม่มีประโยชน์ฉะนั้นสนใจความรู้สึกกันด้วยครับนี่คือสิ่งที่ผมจะอบรมและผมก็เอามาเตือนตัวเองด้วยเรื่องที่2ก็คือภาพลักษณ์และบุคลิกครับยังจำกฎในหนังสือ12กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตได้ไหมครับยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงการแต่งตัวก็แค่ดูการละเทศะให้มันเหมาะสมเท่านั้นเองอย่างที่3กฎ7 38 55ครับการสื่อสารไม่ได้มีมิติเพียงแค่คำพูดเพียงอย่างเดียวมันยังมีเรื่องของน้ำเสียงมันยังมีเรื่องของบุคลิกอย่าได้มองข้าม3ตัวนี้เอาละครับคุณผู้ฟังทุกท่านมีพื้นฐานไปแล้วนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากผมกล้าบอกเลยต่อไปครับผมจะพูดถึงอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นข้อที่มันมีอิทธิพลมากข้อที่แล้วเราพูดถึง7 38 55แต่ในข้อนี้เราจะพูดถึงอีกกฎหนึ่งที่มันไม่ได้อยู่ติดตัวเราเลยสถานที่ครับสถานที่ดรฮีโร่เขาบอกเอาไว้ว่าเวลาคุณสื่อสารในเรื่องที่สำคัญหลายท่านที่ฟังผมอยู่เป็นคนทำงานบางท่านเป็นนักธุรกิจใช่ไหมครับอย่าพลาดสิ่งนี้ครับเพราะผมเคยพลาดและมันเป็นการพลาดที่มองข้ามและมันเจ็บปวดมากการเลือกสถานที่ครับหากการคุยนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมีอิทธิพลต่อหน้าที่การงานของคุณขอให้ดูสถานที่ให้มันมีคุณภาพซึ่งจะไม่ได้มีรูปแบบตายตัวในการเลือกสถานที่นะครับแต่เขาแนะนำไว้แบบนี้หากคุณผู้ฟังต้องไปสื่อสารหรือพูดคุยประชุมในที่ที่สำคัญอย่างแรกขอให้สถานที่นั้นเป็นที่ที่มันมีความเป็นส่วนตัวระดับหนึ่งถ้าเป็นร้านอาหารที่คนจอแจแล้วคุณไปดีลงานที่สำคัญคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับมีโอกาสสูงมากที่การเจรจานั้นมันจะล้มเหลวเพราะเขาจะถูก distraction หรือถูกรบกวนจากคนที่เดินผ่านไปมาเขาให้ดูแบบนี้ครับร้านไหนที่นักเรียนหรือนักศึกษาเข้าได้ง่ายๆพยายามอย่าเลือกร้านนั้นถ้าคุณจะคุยงานที่สำคัญต่อไปจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับทุกวันนี้เวลาที่ผมจะดีลงานที่สำคัญนะครับผมจะเลือกร้านอาหารที่มีระดับหนึ่งครับอย่างน้อยก็ขอให้มันมีความเงียบมีความเป็นส่วนตัวระดับหนึ่งแล้วไม่น่าเชื่อว่าการใส่ใจในเรื่องของสถานที่อย่างแรกเลยคือคนที่สื่อสารด้วยและตัวผมเองก็รู้สึกสบายใจเพราะเชื่อว่าจะไม่มีอะไรมาขัดระหว่างการสื่อสารแน่ๆและที่สำคัญคือมันทำให้ตัวผมมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับเพราะผมดูเป็นคนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสำคัญมากครับถ้าคุณผู้ฟังทำงานและรู้จักการเลือกสถานที่ความเป็นมืออาชีพของคุณมันจะเพิ่มขึ้นสูงมากเลยถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้เป็นมืออาชีพจริงๆก็ตามนี่แหละครับจิตวิทยาสายดาร์กผมได้จบเรื่องของเฟสที่1ไว้แล้วนะครับเรื่องของเบสิกเรื่องที่2ครับการสร้างความสนิทใจถ้าให้พูดเป็นจิตวิทยาสายดาร์กเลยก็คือการตีสนิทคนครับถ้าพูดในแง่ดีหน่อยก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งหรือที่มันมีความสนิทสนมมากขึ้นนั่นเองดรฮีโร่เขาบอกว่าหากคุณต้องการสร้างความสนิทกับใครโดยเฉพาะในช่วงแรกเริ่ม First impression สำคัญใช่ไหมครับแต่การบำรุงรักษาความสัมพันธ์ไว้ก็สำคัญไม่แพ้กันต้องเริ่มอย่างไรมีเครื่องมืออะไรบ้างเริ่มที่ข้อแรกครับข้อที่1เริ่มต้นด้วยการชื่นชมครับคีย์สำคัญก็คือทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีกับตัวเขาเองไม่ใช่ตัวคุณสมมุตินะครับเวลาผมจะไปถ้าใช้คำว่าตีสนิทแล้วกันครับผมจะไปตีสนิทใครผมอาจจะเริ่มด้วยการชื่นชมเขาก่อนทำให้เขารู้สึกดีกับผลงานของเขาโอ้คุณสร้างธุรกิจขึ้นมาได้ขนาดนี้คุณจะต้องผ่านอะไรมาเยอะแน่ๆผมขอคำแนะนำจากคุณหน่อยได้ไหมครับช่วยแนะนำและสั่งสอนผมทีเขาอาจจะรู้สึกดีกับผลงานของตัวเองมากเลยและทุกท่านครับในฐานะมนุษย์เรามีจิตวิทยามีอคติกันเยอะมากการที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีกับตัวเขาเองเขาก็อาจจะรู้สึกดีกับตัวผมด้วยนี่เป็นหลักในการสร้างความสนิทสนมซึ่งกันและกันซึ่งเอาไปใช้ในทางที่ดีก็ได้เพราะการที่เราไปคบหากับใครในช่วงแรกเริ่มและทำให้เขารู้สึกแย่เลยมันก็อาจจะเป็นวิธีที่ไม่ดีใช่ไหมครับแต่คุณผู้ฟังครับในฐานะที่หนังสือเล่มนี้ขึ้นชื่อว่าจิตวิทยาสายดาร์กเขาบอกไว้แบบนี้เลยเวลาที่คุณจะ
เริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์กับใครประจบเขาไปเลยใช้คำว่าประจบนะครับดรฮีโร่ใช้คำนี้เขาบอกเลยว่าพยายามประจบให้มากที่สุดบางครั้งคุณอาจจำเป็นต้องชมในสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้จริงใจขนาดนั้นแต่เชื่อเถอะถ้าคุณชมหมูบ่อยๆบางทีเดี๋ยวหมูมันก็บินได้เองเพราะเขาบอกมาแบบนี้เลยครับ ซึ่งดรฮีโร่เป็นคนหนึ่งที่เขาแนะนำว่าเวลาคุณต้องการให้ใครทำงานได้ดีหรือให้ใครรู้สึกดีกับตัวเองชมเขาบ่อยๆบางทีคุณอาจจะต้องฝืนชมด้วยเพราะการด่าหรือการตำหนิอาจจะไม่ให้ผลลัพธ์ที่ดีเท่าการชมกับส่วนต่อไปคือบางท่านก็อาจจะคิดว่าการที่เราชมคนมากๆเขาจะลืมตัวหรือถ้าเป็นภาษาบ้านเราเขาจะเหลิงหรือเปล่าดรฮีโร่บอกว่านี่ไม่ใช่ความจริงเพราะการชื่นชมบ่อยๆจะทำให้เขารู้สึกอยากทำสิ่งนั้นมากขึ้นและเขาก็อาจจะอยากดึงศักยภาพของตัวเองมากขึ้นคล้ายๆประโยคที่แล้วครับเยินยอหมูบ่อยๆเดี๋ยวหมูมันก็บินได้กับข้อต่อไปเป็นเทคนิคการชมที่ผมว่าผมชอบเป็นการชมแบบขัดแย้งครับชมอย่างไรชมแบบขัดแย้งสมมุติคุณผู้ฟังเป็นทีมงานผมคนหนึ่งแล้วในตอนนั้นผมกำลังเจอเรื่องเครียดและผมไปขอคำปรึกษาจากคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังก็ให้คำแนะนำบางอย่างมาแต่ถ้าผมจะใช้วิธีการชมแบบให้คุณรู้สึกดีแบบเซอร์ไพรส์นะครับผมอาจจะใช้วิธีนี้ผมจะทำหน้าเครียดก่อนผมจะทำหน้าเครียดให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ดีผมอาจจะทำหน้าเครียดแล้วสักพักหนึ่งผมก็อาจจะตอบกลับไปว่าเป็นไอเดียที่ดีนะทีนี้แหละครับเขาบอกว่าการชมแบบนี้จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะตอนแรกรู้สึกเหมือนโดนกดดันใช่ไหมครับแต่อยู่ดีๆผมก็ชื่นชมเขามันเป็นการเซอร์ไพรส์ครับมนุษย์จะชอบอะไรที่มันเซอร์ไพรส์อยู่ระดับหนึ่งนั่นเองเดี๋ยวผมจะยกอีกตัวอย่างนึงให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆนะครับสมมุติมีพนักงานเดินมาหาผมแล้วก็มาให้คำแนะนำในการทำงานผมเนี่ยคุณไลออนคุณน่าจะทำคอนเทนต์แนวนี้ให้มากขึ้นนะส่วนเรื่องของทีมโปรดักชันก็ควรจะใส่ใจมากกว่านี้ผมก็อาจจะยืนทำหน้าเครียดสักพักหนึ่งเป็นไอเดียที่ดีนะนี่แหละครับเพียงแค่เขาเรียกว่าแกปหรือความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนี้ก็สร้างความประทับใจอีกฝ่ายได้แต่ก็ถ้าใช้บ่อยมันก็อาจจะดูไม่ขลังใช่ไหมครับซึ่งดรฮีโร่ก็แนะนำว่าใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นเองต่อไปครับเป็นบทเรียนข้อที่2สำหรับส่วนของการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจการเข้าหาคนคุณจะต้องสร้างความไว้ใจในช่วงแรกเราสร้าง first impression ไปครับเราช่วงที่2เราเริ่มทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองส่วนในช่วงที่3เราก็จำเป็นที่จะต้องทำให้คนไว้ใจเราเพราะถ้ามนุษย์ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันการร่วมมือมันก็จะไม่เกิดการโน้มน้าวใจคนก็แทบเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงการสร้างความไว้ใจครับผมว่ามันเป็นศิลปะที่จะบอกว่าถ้าใครเกิดมาแล้วรู้เลยก็อาจจะทำได้ง่ายแต่สำหรับบางคนที่เกิดมาแล้วเป็น introvert จ๋าไม่ถนัดการเข้าหาคนมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นครับส่วนที่1คือการที่คุณจะสร้างความไว้ใจกับใครก็ตามพยายามแสดงความใส่ใจในสิ่งที่อีกฝ่ายชอบครับวงเล็บถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ชอบแต่คุณก็ต้องเฟกเพื่อที่ว่าจะทำให้อีกฝ่ายไว้ใจหนังสือเล่มนี้เขียนนะครับผมไม่ได้พูดเขาบอกว่าบางครั้งหากคุณรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนสำคัญของคุณและคุณต้องการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับเขาหากคุณรู้แล้วว่าเขาชอบสิ่งนี้เขาถนัดสิ่งนี้หนังสือเล่มนี้ยกตัวอย่างถึงการเล่นกอล์ฟนะครับสมมุติผมไปเจอคู่ค้าคนหนึ่งเขาเล่นกอล์ฟเก่งมากเลยแล้วผมเห็นว่าเขาเป็นคนสำคัญผมอาจจะนี่คุณสมมติคุณเอเล่นกอล์ฟเหรอครับเนี่ยผมเองก็เคยเล่นกอล์ฟมาบ้างแต่ก็ยังไม่ได้ชำนาญเลยคุณเอพอจะแนะนำได้ไหมครับเพราะว่าผมเองก็อยากฝึกเหมือนกันเห็นไหมครับเริ่มขอคำแนะนำเริ่มทำให้เขาได้เล่าในสิ่งที่เขาสนใจและที่สำคัญคือมันเป็นการที่ตัวผมแสดงสัญญาณออกไปว่าผมสนใจในสิ่งที่คุณถนัดผมสนใจในสิ่งที่คุณชอบนะครับนี่แหละครับเขาก็จะเริ่มไว้ใจผมมากขึ้นเห็นไหมครับมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาหมดเลยครับหากเรามองวิเคราะห์กันตามเหตุผลมันแทบไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่อยู่ดีๆผมไปขอคำแนะนำจากเขาแต่มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาซึ่งดรฮิโร่เขาบอกว่าเหตุผลหลักๆที่คุณควรแสดงความใส่ใจในสิ่งที่อีกฝ่ายเขาชอบเวลาคุณผู้ฟังไปพูดคุยกับใครก็อย่าลืมสังเกตว่าอีกฝ่ายชอบอะไรเขาชอบไปเที่ยวที่ไหนรสนิยมการแต่งตัวของเขาใส่ยี่ห้ออะไรลองทักดูและขอคำแนะนำจากเขาก็ได้เหตุผลหรือประโยชน์หลักๆจะมีอยู่2อย่างการมีงานอดิเรกร่วมกันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีอันนี้ตรงตัวครับกับข้อที่2ที่มันสำคัญมากคุณได้เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้โอ้อวดครับใช่ครับได้โอ้อวดครับคือในเขาเรียกว่า
จิตวิทยาของมนุษย์นะครับเวลามนุษย์ได้เล่าเรื่องที่ตัวเองชอบหรือประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองฮอร์โมนแห่งความสุขมันจะหลั่งออกมาด้วยครับแล้วถ้าฮอร์โมนแห่งความสุขหลั่งออกมาเพราะคุณเริ่มตั้งคำถามหรือเริ่มขอคำแนะนำจากเขาเขาจะไว้ใจคุณเท่านั้นเลยครับต่อไปก็ยังอยู่ในเรื่องของการสร้างความไว้ใจกับคนอยู่นะครับชวนคุยจากสิ่งที่คุณเห็นคือผมเองเข้าใจดีว่าบางครั้งการชวนคุยหรือการตั้งหัวข้อเพื่อที่จะคุยแบบ small talk เนี่ยก็อาจจะไม่ง่ายใช่ไหมครับลองใช้เทคนิคดีดูครับชวนคุยจากสิ่งที่คุณเห็นในตัวเขาเช่นนาฬิกายี่ห้อเสื้อผ้าและของประดับไม่ว่าคุณจะชอบรสนิยมของเขาจริงๆหรือไม่แต่ก็ขอให้คุณเฟซเข้าไว้ก่อนถามก่อนว่าคุณใส่เสื้อผ้ายี่ห้อสมมุติว่าเป็นยี่ห้อยูแล้วกันครับคุณใส่ยี่ห้อยูเหรอครับเนี่ยอันนี้เสื้อผ้าตัวนี้เหมาะกับคุณมากเลยมีวิธีการเลือกสีเสื้อผ้าไหมครับผมขอคำแนะนำจากเขาแล้วผมอาจจะได้ความรู้สึกดีจากเขาเล็กๆน้อยๆก็ได้อย่างนาฬิกาถ้าผมเป็นคนที่อยู่กับเขาบ่อยแล้ววันนึงเขาใส่นาฬิกามาผมก็อาจจะทักนี่ซื้อนาฬิกาใหม่มาเหรอครับเนี่ยคือถ้าคุณผู้ฟังเคยชมคุณผู้หญิงนะครับเวลาที่เขาทำผมมาใหม่ซื้อเสื้อผ้าดีๆมาใส่หรือเปลี่ยนนาฬิกาเพียงแค่เราทักคำถามให้เขาก็จะรู้สึกดีครับนั่นแหละครับคือมนุษย์จะมีความเป็นสปอตไลท์อยู่ชอบเวลาที่ใครให้ความสนใจนั่นเองฉะนั้นครับบางครั้งก็ชวนคุยจากสิ่งที่คุณเห็นได้นาฬิกาเสื้อผ้าเครื่องประดับหรือแม้แต่หนังสือที่เขากำลังอ่านอยู่ในตอนนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับมันเป็นการส่งสัญญาณว่าคุณใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาชอบนะเพราะมนุษย์อยากเป็นที่ชื่นชอบและเป็นจุดสนใจดังนั้นคุณถึงต้องเข้าใจจิตวิทยาเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งนั่นเองนี่คือคำกล่าวจากดรฮีโร่ครับต่อไปครับจะเป็นเฟสสุดท้ายครับเฟสที่3เป็นเคล็ดลับในการสื่อสารให้ทรงพลังหากให้ผมย้อนกลับไปในวัยเด็กได้นะครับนิสัยหนึ่งที่ผมอยากจะสอนตัวเองเลยคือการพูดในที่สาธารณะเพราะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากหากผมเป็นผู้นำองค์กรผมไม่มีความสามารถในการสื่อสารเวลาจะพูดในที่สาธารณะก็เก้ๆกลางๆพูดบ้างถูกบ้างผิดบ้างประสิทธิภาพการสื่อสารและความไว้เนื้อเชื่อใจมันก็จะไม่ค่อยเกิดแน่นอนครับพอความไว้เนื้อเชื่อใจไม่ค่อยเกิดคุณภาพในการบริหารองค์กรมันก็จะลดประสิทธิภาพลงเคล็ดลับในการสื่อสารเหล่านี้จะทำให้คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จในการสื่อสารอย่างแรกครับ Magic Word ครับเขาใช้คำว่า Magic Word เป็นคำเวทมนต์หากคุณผู้ฟังเป็นคนที่อยากอธิบายเรื่องยากๆให้คนเข้าใจและคุณรู้แน่ๆว่าบางทีคนที่ฟังคุณอาจจะไม่เข้าใจลองเพิ่มคำนี้ไปแล้วคนอาจจะรู้สึกอยากเข้าใจสิ่งที่คุณพูดมากขึ้นพูดง่ายๆครับประโยคเมื่อกี้ครับเขาบอกว่าในทางจิตวิทยานะครับเวลาที่คนคนหนึ่งเริ่มต้นประโยคที่ว่าพูดง่ายๆก็คือสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เป็นแบบนั้นแบบนี้ไอ้เจ้าคำว่าพูดง่ายๆครับจะทำให้คนที่ฟังอยู่รู้สึกอยากเข้าใจครับเพราะจริงๆแล้วมนุษย์ไม่มีใครอยากรู้สึกโง่แล้วการที่คุณไปเปิดประโยคได้ว่าพูดง่ายๆก็คือมันก็เป็นการส่งสัญญาณแล้วว่าผมพูดเรื่องง่ายขนาดนี้คุณต้องเข้าใจแล้วนะเพราะถ้าคุณไม่เข้าใจแสดงว่าคุณฉลาดน้อยนะครับคนที่ฟังเขาจะรู้สึกแบบนั้นซึ่งจริงๆผมเอาไปใช้บ้างในบางครั้งเวลาผมนำเสนอเรื่องอะไรที่มันยากๆผมก็อาจจะปิดท้ายด้วยว่าในโปรเจกต์นี้นะครับเรามี revenue เท่านี้หรือผลตอบแทนในการบริหารองค์กรเท่านี้พูดง่ายๆก็คือจากปีนี้ถึงปีที่แล้วผลการเติบโตของเราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับพอผมเติมคำว่าพูดง่ายๆไปอีกฝ่ายก็จะรู้สึกเข้าใจสิ่งที่ผมพูดมากขึ้นซึ่งไม่น่าเชื่อว่าคำนี้มันเป็นคำ magic word นะครับบางครั้งคำพูดหรือประโยคที่มันต่อท้ายคำว่าพูดง่ายๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยังซับซ้อนเหมือนเดิมก็ได้แต่มันก็ทำให้อีกฝ่ายมีความรู้สึกอยากที่จะเข้าใจมันเป็นการจูงใจคนนั่นเองข้อที่2เป็นเคล็ดลับการสื่อสารนะครับ use the art of comparison ใช้ศิลปะการเปรียบเทียบหากบางครั้งคุณอธิบายอะไรแล้วมันเข้าใจได้ยากมากลองเตรียมเนื้อหาที่มันมีการเปรียบเทียบได้ดูผมจะยกตัวอย่างนะครับสำหรับพื้นที่ออฟฟิศใหม่ของเรามีพื้นที่อยู่เท่านั้นเท่านี้หากเปรียบเทียบง่ายๆก็คือมีคำว่าง่ายๆแล้วออฟฟิศใหม่ที่เรากำลังจะไปตั้งนะครับมีขนาดเท่า2สนามฟุตบอลเท่านั้นเลยครับจากที่ผมเปลี่ยนตัวเลขจากออฟฟิศใหม่ที่เราจะไปตั้งมีพื้นที่เท่านี้ตารางเมตรเท่านั้นตารางเมตรเท่านี้ผมเปลี่ยนไปเลยเป็น2สนามฟุตบอลคุณผู้ฟังเห็นภาพมากขึ้นเลยใช่ไหมครับหรือถ้าผมจะไปนำเสนออะไรที่มันยากๆอย่างในตอนนี้ครับประเทศของเรากำลังเจอปัญหาฝุ่น PM 2.5 แล้วตอนนี้ค่า AQI ก็อยู่ในระดับ106อยู่ใน
กรอบของสีส้มแล้วกำลังอยู่ในสภาวะที่อันตรายหากเปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือเรากำลังสูดดมควันจากรถยนต์อยู่ตลอดเวลาครับเห็นไหมครับคือเมื่อกี้สิ่งที่ผมพูดมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะครับแต่ผมแค่เปรียบเทียบให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆนั่นเองหรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับที่แวดวงทางเศรษฐกิจเขาจะใช้กันในตอนนี้ประเทศ A มี GDP เท่านี้หากเปรียบเทียบง่ายๆก็คือประเทศในทวีปฝั่งยุโรปรวมกันเท่ากับ GDP ของประเทศ A ประเทศเดียวเห็นไหมครับมันจะมีความเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นเพราะมันมีการเปรียบเทียบนั่นเองฉะนั้นเวลาคุณผู้ฟังไปนำเสนออะไรที่มันมีความซับซ้อนก็ลองเอาเนื้อหาที่สามารถเปรียบเทียบไปได้ดูแล้วคนฟังจะรู้ว่าโอ้โหคุณมีชั้นเชิงในการสื่อสารมากเลยเขาเข้าใจคุณมากขึ้นจิตวิทยาของเขาจะเปิดรับเนื้อหาของคุณมากขึ้นนั่นเองต่อไปข้อที่3ครับ the magic for attention เวทมนต์ในการกระตุ้นความสนใจผมว่าข้อนี้สำคัญมากเวลาผมไปสื่อสารอะไรกับใครก็ตามแน่นอนเราอยากได้ความสนใจจากเขาใช่ไหมครับผมอยากจะถามคุณผู้ฟังก่อนสมมุติคุณไปสื่อสารในที่สาธารณะคุณไปสื่อสารกับใครแล้วเขาทำท่าทีไม่สนใจคุณคิดว่ามีวิธีอะไรบ้างครับหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กจะให้หลักๆมาอยู่2ข้อข้อแรกกระตุ้นความสนใจด้วยคำถามครับ question เวลาใครฟังอะไรแล้วทำท่าไม่สนใจคุณเลยต่อให้คุณจะพูดอะไรขนาดไหนเขาก็อาจจะไม่สนใจแต่ลองเปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าเป็นประโยคคำถามดูเมื่อกี้ที่ผมพูดไปคุณพอจะให้คำแนะนำอะไรผมได้บ้างหรือเปล่าเห็นไหมครับพอมันเป็นรูปแบบคำถามอีกฝ่ายที่ฟังสิ่งที่ผมพูดเขาก็จะได้คิดพอเขาได้คิดเขาก็จะต้องกลับมาจดจ่อกับเนื้อหาที่ผมกำลังสื่อสารอยู่ผมว่าคำถามเป็นอะไรที่ทรงพลังมากคืออันนี้เป็นเทคนิคที่ผมเอาไว้ใช้ในการบรรยายทั่วไปด้วยนะครับคือต้องยอมรับว่าในการบรรยายบางครั้งก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสนใจบางคนก็อาจจะนั่งหลับบ้างซึ่งมันก็ปกติครับแต่วิธีที่ผมใช้คือทุกท่านเชื่อหรือเปล่าว่าสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ผมเริ่มด้วยประโยคคำถามหรือบางครั้งผมก็อาจจะเดินไปถามคนคนนั้นเลยว่าคุณพอจะมีคำแนะนำหรือตอนนั้นผมไปพูดเรื่องของความเป็นผู้นำผมมักจะใช้คำถามนี้ลองอธิบายให้ผมฟังทีว่าความเป็นผู้นำที่ดีในอุดมคติของคุณเป็นแบบไหนเห็นไหมครับผมเริ่มตั้งคำถามเขาเริ่มคิดเขาเริ่มรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมกับการสื่อสารในครั้งนั้นซึ่งมันทรงพลังมากทีนี้บางครั้งครับเวลาคุณไปสื่อสารในกลุ่มคนใหญ่ๆลองเตรียมคำถามไปด้วยเท่านั้นเลยครับข้อที่2ถ้าคุณคิดคำถามอะไรไม่ออกเลยใช้คำนี้ครับเป็นเมจิกบทอีกแล้วคุณคิดว่ายังไงบ้างล่ะใช้แค่นี้ครับคือบางครั้งเวลาคุณไปสื่อสารอะไรแบบตัวต่อตัวก็ลองใช้คำถามนี้ด้วยปิดท้ายประโยคสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้คุณมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคุณคิดว่าอย่างไรบ้างล่ะเท่านั้นเลยครับเท่านี้เขาก็จะกลับมาสนใจเนื้อหาที่คุณพูดมากขึ้นแล้วโดยที่คุณแทบไม่ได้ลงทุนอะไรเลยข้อที่4ครับหากพูดถึงการใช้คำพูดหรือการสื่อสารนะครับจะมีอยู่2ข้อหลักๆข้อที่1คือ simple และข้อที่2คือ precise ครับเรียบง่ายและกระชับการสื่อสารที่เรียบง่ายคือคุณผู้ฟังครับเวลาหลายครั้งที่ผมไปเจรจาธุรกิจจะมีอยู่2กลุ่มหลักกลุ่มแรกใช้ภาษาเชิงวิชาการมากๆเป็นภาษาที่เป็นภาษาเทคนิคนะครับพูดไทยคำอังกฤษคำซึ่งมันอาจจะเป็นศัพท์เทคนิคครับแต่ผมไม่เข้าใจบางครั้งผมไม่เข้าใจเลยถึงแม้คำศัพท์นั้นมันจะเป็นศัพท์ที่ดูเท่มากเลยก็ตามทีนี้แหละครับพอผมฟังแล้วไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้นครับการสื่อสารก็ไม่มีประสิทธิภาพครับกับอีกกลุ่มหนึ่งพยายามแปลภาษาให้ผมด้วยเวลาพูดภาษาไทยแล้วเติมภาษาอังกฤษไปเขาแปลให้มันเรียบง่ายมากขึ้นผมเข้าใจสารที่เขาสื่อถึงแม้คำที่เขาพูดมันอาจจะไม่ได้ดูเท่เหมือนกลุ่มแรกแต่ผมรู้สึกดีกับกลุ่มนี้มากกว่าเพราะเราเข้าใจเขาครับฉะนั้นลองดูครับเวลาคุณสื่อสารอะไรที่ซับซ้อนคุณใช้ภาษาที่มันเรียบง่ายหรือซับซ้อนถ้าต้องการทำให้คนเข้าใจใช้ภาษาที่คุณเชื่อว่าแม้แต่เด็กฟังก็เข้าใจเท่านั้นเลยครับนี่คือเรื่องของความเรียบง่ายกับตัวที่2ซึ่งเป็นอีกตัวที่สำคัญในการสื่อสารนะครับ precise ครับชัดเจนและกระชับคุณผู้ฟังเคยเจอสถานการณ์ที่ว่าไปคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาพูดเยอะมากเลยแล้วพูดวนไปวนมากลับที่เดิมเขาใช้ภาษาเรียบง่ายก็จริงแต่คุณก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้เตรียมตัวในการสื่อสารมาเลยเหรอคุณก็อาจจะไม่รู้สึกดีในการสื่อสารของเขาก็ได้และบางครั้งเราก็อาจจะทำแบบนั้นเสียเองฉะนั้นความกระชับเป็นตัวแปรที่สำคัญครับบางครั้งคุณอาจไม่ต้องพูดยาวคุณอาจจะไม่ต้องพูดเยอะแต่ขอให้พูดตรงประเด็น
กระชับโดยเฉพาะการสื่อสารในเรื่องที่สำคัญครับบางครั้งผมเองก็อาจจะยังพลาดเรื่องนี้อยู่แต่เรื่องการสื่อสารให้กระชับอาจจะต้องเตรียมตัวครับอาจจะต้องเตรียมก่อนว่าคุณมี bullet point หรือจุดที่คุณจะยึดเป็นประเด็นหลักอย่างไรบ้างเท่านั้นเลยครับนี่คือการสื่อสารให้กระชับสุดท้ายจะเป็นทิปข้อสุดท้ายแล้วคุณดรฮีโร่ครับก็บอกว่าสำคัญมากการสื่อสารในบางครั้งคุณอาจต้องไปโน้มน้าวคนถ้าเป็นภาษาแรงๆหน่อยคุณอาจอยากจะล้างสมองใครสักคนหากคุณต้องโต้เถียงคุณไม่จำเป็นต้องชนะเพราะคุณแค่ต้องช่วงชิงผลประโยชน์มาก็เท่านั้นเองในบางครั้งโดยเฉพาะถ้าคุณผู้ฟังเป็นยกตัวอย่างเป็นคนขายเป็นเซลล์นะครับลูกค้าอาจจะอยากมาโต้เถียงกับคุณว่าของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีกับคนคนนั้นนะประเด็นหลักคืออย่าไปโต้เถียงหน้าที่ของคุณไม่ใช่การโต้เถียงแต่หน้าที่ของคุณคือการเอาเงินจากกระเป๋าเข้ามาคือการปิดการขายให้ได้และทีนี้ย้อนกลับไปข้อแรกครับการสื่อสารเป็นเรื่องของจิตวิทยาหากการสื่อสารนั้นอีกฝ่ายรู้สึกแย่กับคุณไม่ว่าสิ่งที่คุณพูดออกมาหลังจากนั้นมันจะดีขนาดไหนมันจะไม่มีประสิทธิภาพเลยแต่ถ้าหากคุณยอมรับในความคิดเห็นของอีกฝ่ายก่อนยกตัวอย่างนะครับสมมติว่ามีลูกค้าคนหนึ่งครับต้องการมาซื้อผลิตภัณฑ์ผมและผมเป็นเซลล์ลูกค้ามาตำหนิสินค้าของผมตรงๆเลยผมจะไม่โต้เถียงแต่วิธีที่ผมใช้ก็คือเหรอครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งรู้เลยนะครับเนี่ยขอบคุณมากเลยครับที่อุตส่าห์เอาข้อมูลมาบอกขนาดนี้ทีนี้ครับคุณลูกค้าพอจะมีคำแนะนำไหมว่าถ้าเราต้องการปรับปรุงผลิตภัณฑ์นี้คุณลูกค้าต้องการให้มันเป็นแบบไหนผมจะคล้อยตามเขาก่อนแล้วหลังจากนั้นผมอาจจะไม่ต้องขายของด้วยก็ได้ครับเขาอาจจะรู้สึกเซลล์คนนี้ทำให้เรารู้สึกดีอุดหนุนเขาสักหน่อยดีกว่าเห็นไหมครับผมไม่โต้เถียงกับเขาเพราะจุดประสงค์ในการขายคืออะไรครับปิดการขายครับอันนี้เป็นอีกทริคนึงที่ผมว่ามันจะไปใช้ในด้านมืดก็ได้แต่คุณจะเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องก็ได้เพราะการโต้เถียงไม่ได้ทำให้คุณได้อะไรกลับมาเลยเพราะเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องของจิตวิทยาความรู้สึกมากกว่าเหตุผลนี่แหละครับคือแก่นที่สำคัญที่สุดของหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กและนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำเป็นเครื่องมือให้คุณผู้ฟังนะครับเป็น how to เอาไปปรับใช้ในการสื่อสารถึงแม้ว่าจะเป็นจิตวิทยาสายดาร์กบางครั้งก็จะมีคำประจบบางครั้งก็จะมีเรื่องของการล้างสมองเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์แซงทำตัวเองให้ดูดีจริงๆก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้แหละครับหากคุณผู้ฟังต้องการเข้าถึงความรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับจริงๆเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับที่ถ้าเราดูดีๆก็เป็นหนังสือจิตวิทยาการสื่อสารที่ดีเล่มหนึ่งเลยและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองก็ขอบคุณมากและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้เรื่องการสื่อสารด้วยกันในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ